ใจมาได้ยังไงคะเนี่ยวันนี้คลิปเราเนี่ยถึงขั้นกับว่ามาบุกครัวนักเรียนแล้วค่ะถามว่าทำไมต้องมาบุกวันนี้มันมีขนมอันนึงอ่ะอยากกินมากเลยเพรสเซลของเกาหลีที่มันนุ่มๆอ่ะแล้วเป็นไงก็เลยลองทำมาหลายสูตรเลยค่ะให้พี่ปุ๊กได้ทานลองชิมดูขอมาบุกครัวหน่อยก็แล้วกันนะคะเป็นไงคะดิฉันเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสงสัยจะแต้มบุญในการกินเนี่ยสูงมากเลยค่ะอยากกินอะไรอ่ะนักเรียนก็ทำให้กินนะคะจริงๆแล้วเพรสเซลเนี่ยมันมีตำนานรู้เปล่าค่ะยังไงก็คือเพรสเซลเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมันเป็นขนมปังแห่งความดีเวลาที่เราเข้าไปโบสถ์แล้วเราสวดอธิษฐานอ่ะนึกออกไหมเราจะต้องทำมืออย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราทำมืออย่างเงี้ยสังเกตไหมว่าเพรสเซลมันจะเป็นรูปแบบวนมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของการประสานมืออย่างเงี้ยว่าเวลาอธิษฐานในโบสถ์เงี้ยขนมปังแห่งความดีซึ่งเหมาะสมกับเรามากๆเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นคนดีค่ะมาดูกันค่ะว่าทำยังไงกันบ้างง่ายๆเลยค่ะส่วนผสมไม่เยอะเลยมีแค่แป้งน้ำเกลือยีสต์แล้วก็มีเนยแล้ววันนี้ใช้แป้งอะไรให้พี่เนี่ยพี่ปุ๊กชอบของเกาหลีเอ็กก็เลยไปหาแป้งแบบเกาหลีมาให้แล้วก็ยีสต์เกาหลีด้วยนี่มันวัตถุดิบแค่นี้เองเหรอใช่ค่ะพี่แค่นี้เองถ้าอย่างนั้นวันนี้เอาสูตรมาแจกกันฟรีๆเลยค่ะเริ่มจากค่ะแป้งขนมปังก่อนเลยใส่ไปเลยดิเครื่องตีของเขาก็เป็นสไปรัลมิกเซอร์แบบเล็กๆเนาะแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะต้องมีแป้งอเนกประสงค์ด้วยใช่ค่ะแป้งอเนกประสงค์ไอสูตรเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราขึ้นให้ที่ใต้คลิปนะยีสต์อินสแตนต์แล้วก็ใส่น้ำเย็นเดี๋ยวค่อยใส่เกลือคือเกลือเนี่ยเราจะใส่ตามลงไปทีหลังใช่ค่ะทราบเหตุผลไหมคะว่าทำไมเขาถึงต้องใส่เกลือทีหลังบอกว่าต้องให้กลูเตนน่ะมันสร้างโครงสร้างหลักขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยใส่เกลือเข้าไปเพราะเกลือจะเป็นตัวแบบประจุลบประจุบวกจ้ะเวลาทำปุ๊บแบบมันจะช่วยให้กลูเตนน่ะทำงานดีขึ้นแต่ก่อนที่จะใส่เกลือต้องมีโครงสร้างก่อนแล้วค่อยใส่เกลือตามหลังจะดีกว่าเครื่องที่เราตีกันที่โรงเรียนอ่ะมันก็จะมีเครื่องแบบว่าของพี่มันจะตั้งแต่ขนาด10ลิตรกับ20ลิตรอันเนี้ยเรียกขนาดกี่ลิตรมันดูเหมาะกับคนที่ทำในบ้านมากเลยแนะนำหน่อยอันนี้3ลิตรเครื่องมันเหมาะกับวางในบ้านมากเลยแถมมันยังเป็นเครื่องสไปรัลด้วยเนาะใช่ค่ะเสียงเบาแล้วก็แม็กซ์ทำได้สูงสุด 1.5 กิโลขั้นต่ำสุดนะคะ500 กรัมใช่ค่ะนี่เครื่องขนาดนี้นะคะสมมุติใครอยากมีที่บ้านแบบว่าทำกินเองเพราะว่าบ้านนี้เขาก็จะทำกินเองไม่ได้เน้นทำขายเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่เริ่มต้นจากแป้งโดทั้งหมดรวมกัน500 กรัมสูงสุดก็คือ 1,500 กรัมนะคะน่าสนใจเลยทีเดียวอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะไม่แน่ใจน่าจะ20,000แต่น่าสนใจเลยสำหรับแบบใครที่กำลังคิดอยากจะทำขนมปังแล้วก็อยากจะมีเครื่องเล็กที่ตั้งในพื้นที่เคาน์เตอร์ครัวได้สบายๆเลยอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาขึงดูวินโดว์เพนกันนี่เราค่อยๆคลี่ออกมาเป็นไงนี่แหละโรตีของเรานี่แหละคือวินโดว์เพนของเรานะคะสวยบางใช่ขนมปังแห่งความดีบางขาดเป็นรอยคมถูกต้องจำที่เรียนมาเปียบเลยอ่ะใช่เก็บอากาศแล้วก็พักไว้15 นาทีนะคะเอาพักไว้ในนี้เลยต้องฉีดสเปรย์ไหมโอเคอุ้มเข้าไปพักไว้จึ๊บนี่ตอนนี้เราพักไว้ครบ15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมาใช่ไหมเอาออกมาเลย
ก็พักแค่เพื่อให้กลูเตนมันรีแลกซ์ก็ ใช่ พอเนาะ ค่ะ แล้วเราจะขึ้นรูปเป็นอะไรกันบ้างเนี่ย เป็นซิกเนเจอร์เนอะที่พี่ปุ๊กบอกว่าเป็น ที่สตาร์บอกว่าเข้ามาที่ฐาน ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรา มีเสียงคนบอกว่าถ้าเป็นขนมปังคนดีไม่ให้พี่กลับ พี่ไม่ใช่คนดีหรอ เนี่ยไม่ตอบคำถามเรียกคำถามไม่ช่วยนะเพราะว่ามันเป็นขนมปังคนดีพี่เลยจับไม่ได้ สำหรับขั้นตอนการพีเชฟเวลาที่เราตัดแบ่งอะเนาะบางทีเรามือไม่ได้แม่นตัดช่วง110ช่วง110อย่างเงี้ยมันจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยๆอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราพักเสร็จเดี๋ยวเราก็ไฟนอลเชฟได้เลยเพราะเราไม่ต้องการให้ฟูมาก ไฟนอลเชฟเสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นใช่ไหม ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้เราไม่ต้องการการขึ้น2เท่าใช่เก็บไว้ใน มันแล้วแต่คาแรคเตอร์ของขนมปังนะเวลาที่เราพักแป้งอ่ะไม่ใช่ว่าทุกอันจะต้องเอาพักขึ้น2เท่าหมด ใช่ค่ะ นี่คือไฟนอลเชฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นประสานมือใช่ค่ะกดไล่ลมแล้วก็พับเข้ามาเป็นสามเหลี่ยมปิดได้ลมอีกทีนึงแล้วก็เก็บ ตอน ตะ ม้วน เข็บ ไปอ่ะตอนนี้เราจะต้องจิกไปด้วยเพราะว่าเพื่อจะให้มันไม่เกิดโพรงช่องว่างข้างในใช่ค่ะพี่พักไว้10 นาทีค่ะพอเราทำครบเสร็จแล้วเราก็กลับมาคลึงให้มันยาวกว่านี้แล้วก็ขึ้นรูปที่มันจะมาม้วนเป็นประสานมือเป็นหัวใจอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมใช่ค่ะก็สัดส่วนนะคะน้ำ1 ลิตรโซเดียมไฮดรอกไซด์50 กรัมค่ะแล้วเราก็เทลงไปนะคะคนเอามือคนใส่ถุงมือนะคะระวังกระเด็นโดนผิวหนังสัมผัสผิวหนังเพราะเดี๋ยวผิวหนังจะด่างเอาโดออกจากตู้เย็นนะคะแล้วเราก็จะชุบน้ำด่าง30 วินาทีนะคะเอามือกดลงไปนะคะให้ท่วมโดแล้วก็โรยเกลือนะคะแล้วก็งาเสร็จแล้วเราก็จะกรีดลึกๆนะคะกรีดลึกๆพี่ปุ๊กนอนหลับอยู่พี่ปุ๊กเสร็จแล้วตกใจเลยเสร็จแล้วค่ะพี่อบเสร็จแล้วเหรออุ้ยไม่น่าฝันว่าได้กินหอมๆอะไรก็ไม่รู้ไปดูค่ะพี่เห็นไหมสวยไหมสวยมากเลยอ่ะน่าทานด้วยพี่ปุ๊กเหมือนฝันเลยอ่ะที่พี่ปุ๊กอยากทานไงที่ส่งรูปมาให้มีบุญเลยชิ้นนี้ตื่นมาก็ได้กินเลยทำงานหนักมากเลยวันนี้อุ้ยน่ารักอ่ะ